ผ้าห่มขนแกะ6 ฟุตครึ่งแบบหนา2 ชั้นบอกเลยว่าผ้าห่มรุ่นนี้คือที่สุดของการนอนหลับสบายเนื้อผ้านี่นุ่มฟูมากถ้าได้ห่มแล้วคือไม่อยากจะลุกไปไหนเลยเนื้อผ้าก็หนา2 ชั้นและยังมีความแข็งแรงทนทานมีขนาดใหญ่ถึง6 ฟุตครึ่งด้วยคุมได้ทั้งตัวแบบเหลือๆเป็นที่สุดของผ้าห่มรุ่นพรีเมียมผ้าห่มรุ่นนี้เขาเก็บความอุ่นได้ดีมากแถมการสัมผัสคือพรีเมียมจริงๆห่มแล้วไม่คันไม่เป็นขุยแถมใช้งานไปนานๆก็ยังนุ่มอยู่ถ้าจะซื้อผ้าห่มใช้ทั้งทีแนะนำให้ซื้อรุ่นนี้ไปเลยดีกว่านะคะคุณภาพหลักพันแต่ราคาเขาแค่หลักร้อยเองคุ้มแบบสูตรใครได้ไปไม่เสียใจแน่นอนสีสันก็มีให้เลือกเยอะมากๆถ้าต้องการเลือกสีดูที่ท้ายคลิปได้เลยนะคะส่วนใครที่อยากรับไปจำหน่ายต่อติดต่อเรามาได้เลยที่ช่องทางนี้เรามีเรทราคาส่งให้แบบถูกจริงสามารถรับไปต่อยอดได้อีกสินค้าตรงปกส่งตรงถึงหน้าบ้านส่งไวมีประกันสินค้าต้องร้าน VN Bedding เท่านั้นนะคะ VN Bedding ยินดีให้บริการค่ะ